안녕하세요. สวัสดีครับ 예, 그 사람들이 홍콩의 제일 예쁜 사람들만 모아서 합창단을 만든 것 같아요. รู้สึกว่ารวบรวมแต่คนที่สวยที่สุดในฮ่องกงมาทำเป็นวงประสานเสียงนะครับ 예, 그 여러분들이 은혜라는 노래를 이렇게 잘하는 줄 저는 몰랐어요. ผมไม่เคยได้คิดมาก่อนว่าทุกท่านร้องเพลงอึนเฮได้ดีขนาดนี้นะครับ 저도 빨리 태국어를 배우도록 노력을 하겠습니다. ผมเองก็จะพยายามเรียนภาษาไทยให้เร็วนะครับ 여러분 너무 훌륭한 공연을 해주셔서 감사드립니다. ขอบคุณมากเลยครับที่ได้จัดการแสดงที่ยอดเยี่ยมให้กับแบบนี้ครับ 제가 오늘 저녁에는 사무엘하 1장 말씀을 읽도록 하겠습니다. ในค่ำคืนนี้จะอ่านในพระคำ2ซามูเอลบทที่1นะครับ 사무엘하 1장 1절부터 17절부터 27절까지 읽겠습니다. ครับจะอ่านตั้งแต่ข้อที่17นะครับถึงข้อที่27ครับครับเดี๋ยวหาเจอแล้วเดี๋ยวผมจะเป็นคนอ่านนะครับใน2ซามูเอลบทที่1ข้อที่17ถึงข้อที่27นะครับดาวิดก็ครวญคร่ำตามคำครวญต่อไปนี้เพื่อซาอูลและโยนาธานราชาโอรสและท่านกล่าวว่าควรจะสอนคำครวญนี้แก่คนยูดาห์ดูเถิดคำครวญนั้นบันทึกไว้ในหนังสือยาซาว่าโออิสราเอลเอ๋ยศักดิ์ศรีของท่านถูกประหารเสียแล้วบนที่สูงของท่านวีรบุรุษก็ล้มตายเสียแล้วหนออย่าบอกเรื่องนี้ในเมืองกัดอย่าประกาศเรื่องนี้ในถนนเมืองเอชโคนเกรงว่าบุตรีคนฟิลิสเตียจะล่าเริงเกรงว่าบุตรีของผู้ไม่ได้เข้าสุนัตจะลิงโลดเทือกเขากิลโบอาเอ๋ยขออย่ามีน้ำค้างหรือฝนบนเจ้าหรือทุ่งนาที่ให้ของถวายเพราะว่าที่นั่นโลกของวีรบุรุษมนทินแล้วโลกของซาอูลซึ่งมิได้เจิมไว้ด้วยน้ำมันคันธนูของโยนาธานไม่ได้หันกลับมาจากโลหิตของผู้ที่ถูกฆ่าจากไขมันของผู้ที่มีกำลังและดาบของซาอูลก็มิได้กลับมาเปล่าซาอูลและโยนาธานเอ๋ยผู้เป็นที่รักและน่ารักจะอยู่หรือมรณาทั้งสองไม่แยกจากกันทั้งสองก็เร็วกว่านกอินทรีทั้งสองแข็งแรงกว่าสิงห์บุตรีของอิสราเอลเอ๋ยจงร้องไห้เพื่อซาอูลผู้ทรงประดับเจ้าอย่างโออาด้วยผ้าสีแดงเข้มและผู้ทรงประดับอาภรณ์ของทองคำเหนือเครื่องแต่งกายของเจ้าวีรบุรุษก็ล้มลงเสียแล้วหนอท่ามกลางศึกสงครามโยนาธานก็ถูกสังหารอยู่บนที่สูงของอิสราเอลโอพี่โยนาธานข้าพเจ้าเป็นทุกข์เพื่อท่านเป็นที่ชื่นใจของข้าพเจ้ามากความรักของท่านที่มีต่อข้าพเจ้านั้นประหลาดเหลือยิ่งกว่าความรักของสตรีวีรบุรุษก็ล้มลงเสียแล้วหนอและเครื่องยุทโธปกรณ์ก็พินาศไป여러분들이 이 성경을 잘 읽어보지 않았을 수도 있습니다. ครับทุกท่านอาจจะไม่เคยได้อ่านพระคำตรงนี้ไม่ค่อยได้อ่านนะครับ 저는 지금 한국에서 목회를 하고 있는데 ตอนนี้ผมเองก็รับใช้พระเจ้าอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะครับ 저는 최근에 이 사무엘하 1장을 읽으면서 많은 생각을 하게 됐어요. ช่วงนี้ผมได้อ่านในพระคำ2ซามูเอลบทที่1แล้วก็ได้คิดอะไรเยอะมากเลยครับ 내가 목사지만 부끄러운 게 많이 보였습니다. ถึงแม้ว่าผมจะเป็นอาจารย์แต่ได้เห็นสิ่งที่น่าอับอายเยอะมากเลยครับ 나는 정말 다윗처럼 하나님을 섬기고 있을까? ผมกำลังปฏิบัติพระเจ้าเหมือนกับดาวิดอยู่หรือเปล่า 내 마음은 다윗과 같을까? 이런 생각을 많이 해봤어요. และจิตใจของผมเหมือนกับดาวิดหรือไม่ได้คิดแบบอะไรแบบนี้เยอะมากครับ 성경은 마음을 비추는 거울과 같습니다. พระคัมภีร์เสมือนกระจกที่ส่องจิตใจครับ 여기에는 많은 학생들이 있고 ในที่นี้ก็มีนักเรียนที่มากมาย 또 이제 하나님의 말씀을 배우는 신학생들도 있고 และมีทั้งนักเรียนมิชชันนารีที่เรียนพระคำของพระเจ้า 또 우리 성도들도 함께 이곳에 있는 줄로 압니다. และมีทั้งสมาชิกผมรู้มาแบบนี้ครับ 오늘 저녁에 여러분들이 말씀을 듣고 또 읽으면서
เมื่อตอนที่ทุกท่านได้ฟังพระคำและอ่านพระคำในค่ำคืนนี้ 우리가 함께 성경이 말하는 우리 신앙의 모습을 생각해 볼 수 있으면 좋겠습니다. อยากจะให้นึกถึงสภาพชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่บันทึกในพระคัมภีร์กันนะครับ 제가 오늘은 여러분들에게 이 사무엘 상하에 대한 성경을 좀 말씀을 드리겠습니다. ในวันนี้ผมอยากจะพูดถึงพระคำหนึ่งซามูเอลและสองซามูเอลหน่อยครับ 저는 올해 나이가 63살인데 ปีนี้ผมอายุ 63 แล้วค 저는 รับ 결혼을 한 지 38년이 됐습니다. ผมแต่งงานมาได้ 38 ปีแล้วครับ 저는 제 아내랑 살면서 가끔 이런 이야기를 해요. ตอนที่ผมอยู่กับภรรยาบางทีจะคุยกันแบบนี้ครับ 당신은 머리가 너무 좋은 것 같아요. คุณเนี่ยหัวดีนะ 제 아내는 38년 전에 이야기를 생생히 기억하는 것 같아요. ผมรู้สึกว่าภรรยาผมเนี่ยจำเรื่องราวเมื่อ 38 ปีก่อนเหมือนเมื่อวานครับ 제가 38년 전에 행했던 좋은 걸 기억하는 게 아니고 나쁜 것만 기억하는 것 같아요. แต่จะจำแต่สิ่งที่ไม่ดีครับจะจำในสิ่งที่ดีไม่ได้นะครับ 그래서 제가 제 아내를 보고 자주 말을 합니다. และผมจะบอกกับภรรยาอยู่บ่อยๆครับ 여보, 지금도 좀 늦지 않은 것 같아. นี่คุณตอนนี้ก็ยังไม่สายเกินไปนะที่รัก 당신 기억력이면 지금이라도 하버드 가도 될 것 같아. ถ้าเป็นแบบความทรงจำของคุณเนี่ยตอนนี้คุณเข้ามหาลัยฮาร์วาร์ดได้เลย 네, 그러면서 제가 제 아내랑 대화를 해요. แล้วผมจะคุยกับภรรยาครับ 우리는 인생을 살면서 이제 사람들을 만나잖아요. เมื่อตอนที่เราใช้ชีวิตเราจะเจอพบกับผู้คนครับ 사람을 38년 정도 만나면 무엇을 기억할까요? เมื่อเจอกับคนมา 38 ปีเราจะจำอะไรกันครับ 여러분들이 한번 이 저녁에 생각을 해보세요. ค่ำคืนนี้ทุกท่านลองคิดดูนะครับ 여러분 교회에 이제 우리 김학철 목사님이 계시는데 ในคริสตจักรของทุกท่านมีอาจารย์คิมฮักเชิลครับ 여러분들이 말은 안 하시겠죠. ทุกท่านอาจจะไม่พูดครับ 그러나 여러분 교회 목사님을 어떤 사람은 20년, 10년, 5년 이렇게 만났을 거 아니에요? บางท่านเจอกับอาจารย์มา 5 ปี 10 ปี 20 ปีครับ 자, 그러면 여러분들이 생각하는 목사님이 있어요, 없어요? งั้นจะมีอาจารย์ที่ทุกท่านคิดไว้อยู่ในใจไหมครับ 네, 대답은 안 해도 ไม่ 됩니다. ต้องตอบก็ได้นะครับไม่ต้องตอบ 왜냐하면 여기 ครับ 본인이 계시기 때문에. เพราะตอนนี้อาจารย์อยู่นะครับ 자, 여러분들이 눈빛으로만 말해도 돼요. ทุกท่านแค่ตอบด้วยสายตาเท่านั้นนะครั 자, บ 우리가 알고 있는 목사님이 있어요, 없어요? จะมีอาจารย์ที่เราคิดไว้อยู่ในใจไหมครับ 예, 물론 말은 하지 않아요. แน่นอนครับอาจจะไม่ต้องพูดครับ 저분은 이래. คนนี้เป็นอย่างนี้ 저분은 이런 게 있어. คนนี้มีอะไรที่เป็นอย่างนี้ 자, 우리가 사람을 5년, 10년, 20년을 만나도 우리 마음에 생각하는 게 있어요. เมื่อตอนที่เราพบกับคนมา 5 ปี 10 ปี 20 ปีจะมีคนที่เราคิดอยู่ในใจเราครับ 자, 그럼 우리는 사람을 만났을 때 무엇을 기억하고 있을까요? งั้นตอนที่เราพบกับผู้คนเราจำอะไรอยู่ไว้ครับ 우리는 그 사람에 대하여 아름다운 걸 기억할까요? เราจะจดจำความงดงามของคนนั้นไว้ในใจเราไหมครับ 아니면 나를 해롭게 하고 내 마음을 상하게 하고 나를 슬프게 한 걸 기억할까요? หรือจะจดจำในสิ่งที่ทำให้เป็นผลเสียกับเราทำให้เราทุกข์หรือทรมานหรือเสียใจล่ะครับ 저는 제 아내랑 살면서 많은 생각을 하게 됐는데 ตอนที่ผมอาศัยอยู่กับภรรยาได้คิดอะไรเยอะมากเลยครับ 내 아내는 나를 향하여 기억하는 게 있더라고요. มีสิ่งที่ภรรยาจำในเรื่องของผมได้ครับ 내가 자기에게 잘못해 준 것만 기억하는 것 같아요. แต่รู้สึกว่าจำแต่สิ่งที่ผมทำให้กับเขาไม่ดีครับ 내가 38년 동안 잘해준 것도 있을 거 아니에요. แต่ช่วงเวลา 38 ปีมันแน่นอนครับมีตอนที่ผมทำดีให้กับเขาครับ 예, 물론 많지는 않지만요. แน่นอนว่ามันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ 한 가지라도 잘해준 건 있었지 않을까요? แต่คิดว่าอย่างน้อยจะไม่มีสักอย่างหนึ่งเลยเหรอครับ 그러니까 결혼을 했겠죠. ก็เลยแต่งงานกันถูกไหมครับ 그런데 제가 제 아내랑 대화를 나누다가 보면 แต่เมื่อตอนที่ผมคุยกับภรรยา 제 아내가 하는 모든 말들은 나에 대한 허물과 실수를 기억하고 있는 것 같아요. แต่คำทุกคำที่ภรรยาพูดเนี่ยจะจดจำในข้อเสียและข้อไม่ดีของผมครับ 여러분들이 오늘 저녁에 한번 생각해 보세요. ทุกท่านลองคิดดูในค่ำคืนนี้นะครับ 여러분 주변에 앉아 있는 친구들이 있는데 มีเพื่อนๆที่นั่งอยู่รอบข้างเราครับ 어떤 분들은 5년이 됐을 거예요. คนบางคนอาจจะ 5 ปีมาแล้ว 어떤 분은 10년이 됐겠죠. คนบางคน 10 ปี 그러면 그들에 대한 우리의 마음은 무엇일까요? งั้นจิตใจเราที่มีต่อเขาเป็นยังไงครับ 허물이나 연약함이나 부족한 건 다 기억지 않고 เราไม่จดจำข้อเสียข้อบกพร่องทั้งหมดเลย 내가 그를 생각할 때마다 그로부터 얻은 은혜를 생각하고 있는지 ทุกครั้งที่เรานึกถึงเขานึกถึงพระคุณที่เราได้รับจากเขามา 우리 태국 링컨 학교 아이들이 은혜라는 노래를 불렀는데
นักเรียนลิงคอล์นประเทศไทยได้ร้องเพลงที่ชื่อว่าอื่นเหครับพระคุณ 제가 앉아서 들으면서 깜짝 놀랐어요. ผมนั่งฟังแล้วตกใจมากเลยครับ 한국말을 저렇게 잘할까? พูดภาษาเกาหลีเก่งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย 근데 저 말을 진짜 이해할까? แล้วแต่เขาเข้าใจคำนี้จริง ๆ หรือเปล่าเนี่ย 모든 것이 은혜다. ทุกอย่างมันคือพระคุณ 그 아이들 마음속에 이곳에서 살면서 뭘 기억하고 살까요? พวกนักเรียนตอนที่อาศัยอยู่ที่นี่พวกเขาจะจดจำอะไรครับ 그들이 부르는 노래처럼 정말 은혜만 기억하고 산다면 ถ้าเป็นเหมือนกับเพลงที่พวกเขาร้องพวกเขานึกถึงแต่พระคุณที่พวกเขาได้รับ 얼마나 행복하겠어요. จะมีความสุขมากขนาดไหนครับ 여러분 옆에 있는 친구를 볼 때 ตอนทุกท่านมองเพื่อนข้างๆเรา 은혜 외에는 아무것도 떠오르지 않는다면 말입니다. มันหมายความว่านอกจากพระคุณแล้วไม่จดจำอะไรอย่างอื่นเลย 엄마를 생각할 때 เมื่อนึกถึงคุณแม่ 아빠를 생각할 때 เมื่อนึกถึงคุณพ่อ 은혜 외에 아무것도 떠오르지 않는다면 นอกจากพระคุณเราไม่นึกถึงอะไรเลย 얼마나 행복하겠어요. ถ้าอย่างนั้นจะมีความสุขมากขนาดไหนครับ 그런데 과연 우리가 그렇게 할까라고 생각해 봤어요. แต่ได้ลองมาคิดดูครับ เราจะเป็นอย่างนั้นจ 저는 ริงไหม 최근에 제가 이 사무엘하 1장을 읽으면서 ช่วงนี้ผมได้อ่านในพระคำใน1ซามูเอล2ซามูเอล2บทที่1นี้ 내가 목사가 맞나 이런 생각을 많이 했어요. แล้วผมได้คิดบ่อยมากเลยครับว่าผมเป็นอาจารย์จริงหรือเปล่า 나는 다윗과 같은 삶을 살지 않고 있다고 생각이 들었어요. ผมได้รู้สึกว่าผมเนี่ยกำลังใช้ชีวิตไม่เหมือนกับดาวิดครับ 제가 그래서 성도들에게 말씀드렸어요. ผมก็เลยได้บอกกับสมาชิกของผมครับ 저는 목사지만 너무 여러분들 앞에 죄송합니다. ผมเป็นอาจารย์ก็จริงแต่ผมขอโทษกับทุกท่านมากเลยครับ 다윗이 하나님 앞에 살았던 믿음의 삶과 ชีวิตของดาวิดที่ได้ใช้ชีวิตแห่งความเชื่อต่อหน้าพระเจ้า 제가 살아가고 있는 삶이 많이 달랐다고 저는 고백을 했어요. กับชีวิตที่ผมใช้ผมแตกต่างมากผมสารภาพไปอย่างนี้ค 제가 รับ 저녁에 여러분들에게 몇 가지를 읽어드릴 텐데 ค่ำคืนนี้ผมจะอ่านพระคำอยู่หลายข้ออยู่เหมือน 여러분도 กัน 좀 นะครับ 생각하면서 이 성경을 기억해 주셨으면 좋겠어요. อยากให้ทุกท่านได้คิดไปและจดจำพระคำเหล่านี้ไป 자, นะครับ 물론 여기서 성경을 다 찾을 수는 없기 때문에 แน่นอนว่าคงจะหาทุกข้อเลยมันก็ไม่ได้ 제가 นะครับ 여러분들에게 사무엘 상에 대한 성경을 먼저 좀 말씀을 드리겠습니다. ผมจะขอพูดถึงพระคำใน1ซามูเอลก่อนนะครับ 사무엘상 15장에서 사울은 하나님을 버리게 됩니다. ใน1ซามูเอลบทที่15ซาอูลได้ทิ้งพระเจ้าครับ 하나님이 사울에게 아말렉을 진멸하라고 했는데 พระเจ้าได้บอกกับซาอูลว่าให้ฆ่าคนอามาเลกให้สิ้น 사울은 하나님의 말씀을 듣지 않았습니다. แต่ซาอูลไม่เชื่อฟังพระคำของพระเจ้า 그래서 하나님이 사울을 버리고 다윗을 이스라엘의 왕으로 세웁니다. พระเจ้าก็เลยทิ้งซาอูลและตั้งดาวิดขึ้นเป็นกษัตริย์ในอิสราเอล 그리고 하나님이 사무엘상 17장에서 골리앗을 다윗이 죽이게 돼요. แล้วในบทที่17ดาวิดได้ไปฆ่าโกลิยัต 하나님이 15장에서 다윗을 왕으로 기름을 붓고 ในบทที่15พระเจ้าได้เจิมดาวิดขึ้นเป็นกษัตริย์ด้วยน้ำมัน 17장에서 다윗이 골리앗을 물리치는데 และบทที่17ดาวิดได้ฆ่าโกลิยัต 다윗이 이스라엘을 구원했잖아요. และดาวิดได้ช่วยอิสราเอลให้รอดครับ 여러분 믿음으로 나아가서 이스라엘을 구원한 사람이 다윗입니다. คนที่ได้ออกไปด้วยความเชื่อและช่วยอิสราเอลคือดาวิดครับ 자, 그런 다윗에게 평안이 왔습니까? 두려움이 찾아왔습니까? กับดาวิดนั้นได้มีความสันติภาพหรือความกลัวเข้ามาในใจล่ะครับ 우리는 믿음으로 달려나가면 เมื่อตอนที่เราวิ่งไปด้วยความเชื่อ 왠지 우리에게 어려움이 없으리라고 생각하는지도 몰라요. ทุกท่านอาจจะคิดว่าเราอาจจะไม่มีความยากลำบากก็ได้ 다윗은 믿음의 길을 걸었는데 ดาวิดได้เดินทางแห่งความเชื่อ 다윗은 믿음으로 골리앗을 물리쳤는데 ดาวิดได้ปราบโกลิยัตด้วยความเชื่อครับ 사울은 그를 죽이려고 하는 거예요. แต่ซาอูลพยายามจะฆ่าเขาครับ 다윗이 죽인 자는 만만이고 คนที่ดาวิดฆ่าเป็นหมื่น 사울이 죽인 자는 천천이다. ๆคนที่ซาอูลฆ่าเป็นพัน 사울은 그 말을 듣자마자 다윗을 죽이기로 마음을 정했어요. ๆเมื่อซาอูลได้ยินประโยคนี้ปุ๊บก็คิดที่จะฆ่าดาวิดครับ 그때부터 사울은 다윗을 죽이기 위해서 일평생을 살았습니다. ตั้งแต่ตอนนั้นทั้งชีวิตของซาอูลใช้ชีวิตเพื่อฆ่าดาวิดครับ 누가 다윗을 숨겨주면 เมื่อมีใครไปซ่อนตัวดาวิดให้ 그 숨겨준 것 때문에 그는 죽임을 당했어요. เพราะเขาที่ไปซ่อนตัวให้เขาถูกฆ่าครับ 다윗이 사울을 피하여서 도망을 가다가 제사장 아비아다를 찾아갔습니다.
ดาวิดได้หนีไปถึงไปหาปุโรหิตที่ชื่อว่าอาบิยาธา 아비아달에게 말하기를 나에게 먹을 걸 좀 다 주세요. แล้วไปขออาหารครับ 제사장 아비아달은 그에게 그 하나님의 성소에서 물린 떡과 먹을 걸 주었습니다. ก็เลยได้เอาขนมปังแล้วก็เอาน้ำครับให้กับดาวิดครับ 그 사실을 사울의 신하가 봤어요. แล้วข้าราชการของซาอูลได้ไปเห็นครับ 그리고 사울에게 고발을 했지요. แล้วไปฟ้องกับซาอูลครับ 그것 때문에 제사장 85명이 한 자리에서 죽었어요. เพราะสิ่งนั้นครับทำให้ปุโรหิต 85 คนตายที่นั่นทันทีครับ 다윗은 하나님의 말씀을 따라가는데 ดาวิดติดตามพระคำของพระเจ้าครับ 다윗 주변에 많은 사람들이 어려움을 겪는 거예요. แต่คนรอบข้างดาวิดพบกับความไม่ลำบากหมดเลยครับ 여러분 믿음으로 사는 사람들의 주변에는 좋은 일이 일어나요, 나쁜 일이 일어나요. คือรอบข้างของคนที่ใช้ชีวิตด้วยความเชื่อมีเรื่องที่ดีเกิดขึ้น หรือมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นครับ 우리는 좋은 일이 일어나면 하나님의 인도라고 생각해요. เมื่อตอนที่มีเรื่องดีเกิดขึ้นตอนนั้นเราจะคิดว่าเป็นการจูงนำของพระเจ้าครับ 나쁜 일이 일어나면 하나님의 인도가 아니라고 생각해요. เมื่อตอนที่มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นเราจะไม่คิดว่าเป็นการจูงนำของพระเจ้าครับ 그래서 우리는 교회 안에 살고 있지만 เพราะฉะนั้นถึงเราจะอยู่อาศัยอยู่ในโบสถ์ก็จริ 내게 ง 어려움이 다가오면 เมื่อมีความไม่ลำบากเข้ามาสู่เราปุ๊บ 말할 수가 없어요. เราก็เลยพูดไม่ได้ครับ 믿음이 아니라 할까 봐요. เพราะกลัวว่าเขาจะพูดว่านี่ไม่ใช่ความเชื่อ 하나님의 인도를 못 받는다고 말할까 กลั 봐요. วจะพูดว่าเธอกำลังไม่ได้รับการจูงนำจากพระเจ้านะ 그래서 좋은 이야기를 해야 되는데 ก็เลยจะต้องพูดเรื่องที่ดีครับ 내게 좋은 일이 없어요. แต่ไม่มีเรื่องที่ดีนี่เกิดขึ้นในเราครับ 구원은 받았지만 ได้รับการชำระบาปแล้วก็จริง 우리는 점점 입을 다물기 시작을 하는 거예요. แต่เราเริ่มปิดปากไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดครับ 하나님 왜 나에게 어려움을 주나? พระเจ้าให้ความไม่ลำ 왜 บากกับฉัน 나에게 ทำไม 문제를 주나? ทำไมถึงให้ปัญหา 우리는 어려움이 다가오면 어떻게 그 문제를 해결해야 되는 줄을 몰라요. เราไม่รู้ว่าเมื่อมีความไม่ลำบากเข้ามาจะแก้ปัญหามันได้อย่างไรครับ 여러분 성경을 펴서 읽어보세요. เราเปิดพระคัมภีร์แล้วลองอ่านดูนะครับ 다윗은 하나님께 기름 부음을 받았고 ดาวิดได้รับการเจิมน้ำมันจากพระเจ้าครับ 다윗은 골리앗을 물리쳤습니다. และดาวิดได้ปราบโกลิยัตครับ 그때부터 다윗의 일평생에 재앙이 다가왔어요. ตั้งแต่ตอนนั้นตลอดชีวิตของดาวิดมีแต่ภัยพิบัติเข้ามาในชีวิตครับ 그는 한 번도 한 곳에 머물지를 못했어요. เขาไม่สามารถพักอยู่ในที่ที่หนึ่งตลอดไปได้ครับ 매일 도망 다녔어요. ต้องหนีไปทุกๆวันครับ 사울의 삶은 다윗을 죽이기 위해서 평생을 살았어요. ชีวิตของซาอูลตลอดทั้งชีวิตใช้ชีวิตเพื่อฆ่าดาวิดครับ 사울이 악신에 사로잡혀 있을 때 ตอนที่ซาอูลถูกวิญญาณชั่วจับไว้ 다윗을 불러서 수금을 타게 했습니다. เรียกดาวิดมาดีดพิณครับ 바로 사울 앞에서 다윗이 수금을 타는 거예요. ดาวิดดีดพิณตรงข้างหน้าซาอูลครับ 그때 어떻게 합니까? ตอนนั้นทำยังไงครับ 사울은 자기 옆에 있는 창을 잡고 ซาอูลได้หยิบหอกที่อยู่ข้างตัวเองขึ้นมา 다윗에게 던지기 시작을 했어요. แล้วพุ่งใส่ดาวิดครับ 저는 성경을 읽으면서 생각을 해봤어요. ผมได้อ่านพระคัมภีร์แล้วได้คิดครับ 어떻게 그 앞에 있는 사람이 사울의 창칼을 피할 수가 있을까? คนที่อยู่ข้างหน้าหลบหอกของซาอูลได้ยังไง 다윗은 이렇게 말했잖아요. ดาวิดได้พูดอย่างนี้ครับ 사망과 생명이 한 걸음 사이라고요. ว่าระหว่างความตายและความเป็นห่างกันแค่ก้าวเดียว 다윗은 늘 죽음의 두려움을 안고 살았어요. คือดาวิดเก็บความกลัวในความตายเนี่ยอยู่ตลอดเวลาครับ 그래서 그는 도망 다니기 시작을 했습니다. เขาก็เลยเริ่มหนีครับ 애굽으로 도망을 가고 블레셋 진윤으로 도망을 가고 หนีไปที่อียิปต์หนีไปที่ฟิลิสเตีย 나중에 어떻게 했습니까? ตอนหลังทำไงครับ 내가 이스라엘 나라에 더 이상 숨을 곳이 없겠구나. ในประเทศอิสราเอลฉันไม่มีที่ซ่อนแล้ว 그래서 그는 결국 블레셋 진으로 도망을 갑니다. ท้ายที่สุดเขาก็เลยหนีไปที่ฟิลิสเตียครับ 그래서 아기스 왕에게 가서 그는 그의 말을 듣고 시글락이라는 땅을 물려받게 돼요. แล้วก็เลยไปหาพระราชาอาคีดแล้วก็ได้รับแผ่นดินที่ชื่อว่าศิลากมาครับ 시글락에 가서 그는 아기스를 위해서 전쟁을 하기 시작을 했어요. ไปที่ศิลากแล้วเขาเริ่มทำสงครามเพื่ออาคีดครับ 다윗이 아기스를 위해서 2년 전쟁을 했어요. ดาวิดได้สู้รบเพื่ออาคิดมา2 ปีครับ 그래서 이제 백성들의 마음을 다 얻었습니다. แล้วได้รับจิตใจของประชาชนมาทั้งหมดเลยครับ 근데 어느 날 아기스가 이스라엘을 공격하려고 하는 거예요. แต่วันหนึ่งครับอาคิดเนี่ย
ว่าอยากจะโจมตีอิสราเอลครับ 그때 아기스 왕이 다윗에게 말했어요. ตอนนั้นกษัตริย์อาคิดได้บอกกับดาวิดครับ 다윗, 네가 내게 온 이후로 나를 위해서 일한 걸 내가 알고 있다. ตั้งแต่ที่เธอมาหาฉันรู้ว่าเธอทำเพื่อฉันมาตลอด 이번에도 나와 함께 전쟁을 하자. ครั้งนี้เองช่วยไปสงครามช่วยฉันได้ไหม 만약에 네가 이 전쟁에서 이기면 ถ้าเธอชนะสงครามครั้งนี้ 내가 너를 내 머리를 지키는 자로 삼겠다고 말했습니다. ฉันจะให้เธอเป็นคนที่ดูแลศีรษะของฉัน 다윗은 너무 기분이 좋았어요. ดาวิดดีใจมากครับ 예, 적국에 가서 이방인들을 위해서 일하면서도 ไปที่ประเทศของศัตรูทำงานเพื่อคนต่างดาว 자기 생명을 지켜준다고 생각을 하니까 그는 아기스에게 자기를 의탁하게 됐어요. พอรู้สึกว่าเขาได้ปกป้องชีวิตของฉันอยู่ ก็เลยได้ฝากตัวไว้กับอาคิดครับ 근데 하나님은 그걸 원치 않았습니다. แต่พระเจ้าไม่ต้องการสิ่งนั้นครับ 여러분 아기스 왕은 다윗과 전쟁을 하려고 하는데 คืออาคิดเนี่ยพยายามทำสงครามด้วยกันกับดาวิด 아기스 왕의 신하들이 반대를 하기 시작했어요. แต่พวกข้าราชการของอาคิดเริ่มปฏิเสธครับ 왕이여 우리는 다윗과 함께 전쟁하러 갈 수 없습니다. กษัตริย์ครับเราไม่สามารถไปร่วมรบกับดาวิดได้หรอกครับ 다윗은 이스라엘 나라 사람 아닙니까? ดาวิดเป็นชาวอิสราเอลไม่ใช่หรอครับ 우리가 이스라엘하고 전쟁을 해야 되는데 แต่เราต้องไปสู้รบกับอิสราเอล 다윗이 함께 전쟁하러 가면 ถ้าดาวิดไปสู้รบด้วย 전쟁터에서 등을 돌리면 어떻게 합니까? อีถ้าเขาหันหลังให้ขึ้นมาจะทำไงล่ะ 사울이 죽인 자는 천천히요 다윗이 죽인 자는 만만이라고 하는 사람이 아닙니까? เป็นคนที่ได้บอกว่าดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆซาอูลฆ่าเป็นคนพันเป็นฆ่าคนเป็นคนพันไม่ใช่หรอครับ 백성들이 반대하니까 아기스가 다윗을 청해서 전쟁을 하지 말자 그랬어요. เมื่อประชาชนปฏิเสธดาคิดก็เลยบอกกับดาวิดว่างั้นอย่าร่วมรบเลย 너는 집으로 돌아가라. งั้นเธอกลับบ้านไปดี 나는 กว่า 너와 함께 전쟁을 하고 싶은데 แต่ฉันก็จะร่วมรบกับเธอนะ 내 신하들이 너와 함께 전쟁하는 걸 원치 않는다. แต่ข้าราชการของฉันไม่ต้องการร่วมรบกับเธอ 그래서 이제 집으로 시글락으로 돌아왔는데 ก็เลยกลับมาที่บ้านกลับมาที่ศิลากครับ 시글락에 와보니까 어떻게 했어요? พอมาถึงที่ศิลากเป็นไงครับ 아말렉 사람들이 시글락을 다 불태워버렸어요. คนอมาเลกเผาเมืองศิลากหมดเลยครับ 그래서 다윗이 자기와 함께하던 그 자기 동료들에게 죽임을 당할 형편이 된 거예요. ดาวิดก็เลยอยู่ในสภาพที่จะถูกคนที่ร่วมรบด้วยกันกับเพื่อนร่วมรบเนี่ยกำลังฆ่าครับ 다윗은 하나님께 기름을 부었는데 ดาวิดได้รับการเจิมน้ำมันจากพระเจ้า 하나님으로부터 왕으로 기름 부음을 받은 이후부터 หลังจากที่ได้รับการเจิมน้ำมันตั้งขึ้นเป็นกษัตริย์ 다윗의 생애 속에는 평안할 날이 하루도 없었어요. ในชีวิตของดาวิดไม่เคยมีวันที่สงบสักวันครับ 우리는 뭔가 믿음으로 달려나가면 เมื่อตอนที่เราวิ่งไปด้วยความเชื่อ 그런 사람들에게는 어려움이나 문제나 시련이 없을 거라고 생각을 하는지도 몰라요. ทุกท่านอาจจะคิดว่ากับคนนั้นจะไม่มีความลำบากหรือปัญหาหรือการทดลองเกิดขึ้นกับคนคน 그러나 นั้น 성경을 보면 แต่เมื่ออ่านในพระคัมภีร์ 믿음으로 나아가는 사람들의 앞에도 재난이 있고 문제가 있고 어려움이 있는 거예요. ข้างหน้าคนที่วิ่งไปด้วยความเชื่อเองก็มีปัญหามีภัยพิบัติอยู่ครับ 여러분 어려움이 없는 게 영적인 게 아닙니다. การที่ไม่มีความยากลำบากไม่ใช่ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณครับ 문제가 없는 게 하나님의 인도를 받는 게 아니라는 거예요. การที่ไม่มีปัญหาไม่ใช่การได้รับการจูงนำจากพระเจ้าครับ 우리가 어느 위치에 있든지 간에 ไม่ว่าเราจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ตาม 하나님을 바라는 그들이 바로 하나님의 사람이에요. คนที่มองและรอคอยพระเจ้าคนนั้นคือคนแห่งพระเจ้า 하나님은 다윗을 어느 길로 인도하고 있느냐면 พระเจ้ากำลังจูงนำดาวิดไปทางไหนครับ 그는 생각하기를 하나님 앞에서 인도를 받으면 어려움이 없기를 바랬어요. เขาคิดว่าถ้าฉันได้รับการจูงนำจากพระเจ้าคงไม่มีความยากลำบาก 그래서 그는 사울이 쫓아오고 죽이려고 하는 어려움을 피해서 블레셋으로 도망을 갔는데 เขาก็เลยหลบหนีหลีกเลี่ยงจากความยากลำบากที่ดาวิดกำลังจะมาไล่ฆ่าไปที่ฟิลิสเตีย 하나님은 다윗을 블레셋에 두고 싶지 않고 แต่พระเจ้าไม่ต้องการที่จะให้ดาวิดอยู่ที่ฟิลิสเตีย 다시 이스라엘로 돌아오게 하고 싶은 거예요. แต่อยากจะให้กลับมาที่อิสราเอลอีกครั้งหนึ่งครับ 자기를 죽이려고 하는 그곳에 ที่จะมาฆ่าเขาครับ 자기를 해하려고 하는 사람들이 있는 ใน 곳에 ที่มีคนที่จะมาทำร้ายตัวเขาครับ 자기를 늘 사울에게 고발하는 그 백성들에게로 다윗을 돌아가게 하고 싶은 거예요. ไปสู่พวกประชาชนที่จะไปฟ้องกับซาอูลอยู่เรื่อยๆพระเจ้าจะให้กลับไปที่นั่นครับ 사랑하는 성도
성도 여러분, 여러분이 기억해야 될 게 있어요. สมาชิกที่รักทุกท่านครับมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ทุกท่านต้องจดจำไว้ครับ 여러분 평안을 위해서 기도해야 되는 게 아니라 มันไม่ใช่ว่าทุกท่านต้องอธิษฐานเพื่อความสุขสบายครับ 재앙이 없기를 기도해야 되는 게 아니에요. ไม่ใช่ว่าต้องอธิษฐานเพื่อให้ไม่มีความยากลำบาก 우리 인생 전체가 문제투성이에요. ชีวิตของเราทั้งหมดมีแต่ปัญหาครับ 우리 삶 전체가 재앙과 고통이 항상 있는 거예요. ชีวิตทั้งชีวิตของเรามีแต่ความยากลำบากและภัยพิบัติครับ 우리의 삶 속에는 어려움이나 시련이 항상 따라오겠지만 ความยากลำบากจะตามชีวิตของเรามาเรื่อยๆตลอดทั้งชีวิต 우리가 어느 곳에 있든지 하나님으로 말미암는 믿음을 배운다면 แต่ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ถ้าเราเรียนรู้ความเชื่อของพระเจ้า 우리는 어떤 문제 앞에서도 하나님으로부터 오는 은혜를 덧입게 되는 것입니다. ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตาม เราจะได้รับพระคุณจากปัญหานั้นครับ 다윗은 평생 사울을 피하여서 도망다니는 삶을 살았어요. ดาวิดได้ใช้ชีวิตหนีซาอูลตลอดทั้งชี 그리고 วิต 사울에게 말했잖아요. แล้วได้บอกกับซาอูลครับ 왕이여 왜 나를 죽이려고 합니까? ท่านกษัตริย์ทำไมถึงคิดจะฆ่าฉัน 왜 이스라엘 나라에 벼룩을 수색하듯이 나를 쫓아옵니까? ทำไมหาฉันไล่ตามฉันเหมือนหาเห็บในประเทศอิสราเอล 나는 เลย 왕을 위하여 잘못한 게 아무것도 없습니다. ฉันไม่เคยทำผิดอะไรต่อหน้ากษัตริย์เลย 내가 왕의 나라를 위하여서 전쟁을 하고 나라를 지킨 거 외에 무슨 잘못을 했습니까? นอกจากที่ฉันได้ไปสู้รบเพื่อประเทศและปกป้องท่านฉันทำอะไรนอกจากนั้น 사울은 말했어요. ซาอูลได้พูดค 너는 รับ 잘못한 게 없다. ใช่เธอไม่ได้ทำอะไรผิด 잘못한 게 있다면 내가 잘못했다. ถ้ามีสิ่งที่ผิดก็คงจะเป็นตัวฉันเอง 이렇게 말하고 사울을 죽이려고 다윗을 죽이려고 하는 거예요. พูดแบบนี้เสร็จแล้วก็มาพยายามฆ่าดาวิดต่อครับ 잘못 없다고 하면서도 자꾸 죽이려고 하는 거예요. เขาพูดเองเขาว่าดาวิดไม่มีอะไรผิดแต่พยายามจะฆ่าดาวิดเรื่อยๆครับ 그래서 다윗은 평생 도망다녔어요. ดาวิดก็เลยหนีตลอดทั้งชีวิตครับ 여러분 예수 믿는 사람들이 이런 길이라면 여러분 믿겠어요? คนที่เชื่อพระเยซูเป็นหนทางแบบนี้ท่านจะเชื่อไหมครับ 많은 성도들이 나한테 찾아와서 이렇게 말해요. มีสมาชิกมากมายมาหาผมแล้วพูดอย่างนี้ครับ 목사님 구원받은 지가 내가 20년인데요. อาจารย์ครับผมได้รับการชำระบาปมา20 ปีแล้วครับ 왜 우리 남편 구원 안 받습니까? ทำไมสามีฉันไม่ได้รับการชำระบาปสักทีค 왜 รับ 우리 아이들은 변화가 안 됩니까? ทำไมลูกๆฉันไม่เปลี่ยนแปลงสักที 왜 내 신앙은 이 모양입니까? ทำไมสภาพชีวิตฝ่ายวิญญาณของฉันอยู่ในสภาพนี้อยู่เรื่อย 물론 태국에는 그런 사람이 없겠죠. ๆแน่นอนครับประเทศไทยคงไม่มีคนแบบนี้หรอก 그런 ครับ 사람은 한국에 아주 많아요. คนแบบนี้จะอยู่ในประเทศเกาหลีเยอะเลยครับ 그렇죠? ถูกไหมครับ 예, 아멘. อาเมนครับ 예, 태국에는 그런 사람이 없다고 아멘 하잖아요. อาเมนบอกว่าคนที่ประเทศไทยไม่มีคนแบบนี้ 한국에는요 นะครับ 그런 불평하는 사람이 많아요. แต่ที่ประเทศเกาหลีจะมีคนที่บ่นแบบนี้เยอะมากครับ 바로 그 사람이 저예요, 저. คนนั้นคือตัวผมเองครับ 제가 그러고 있더라고요. ผมเป็นแบบนั้นครับ 아, 하나님 왜 우리 교회는 성도가 이렇게 안 늘어납니까? พระเจ้าทำไมที่โบสถ์ของผมสมาชิกไม่เพิ่มขึ้นสักทีเลย 왜 우리 성도들은 변화가 이렇게 없습니까? ทำไมสมาชิกโบสถ์ไม่เปลี่ยนแปลงสักที 왜 저 형제자매들은 교회를 안 나옵니까? ทำไมสมาชิกเหล่านี้ทำไมถึงไม่มาโบสถ์ 저는 그런 생각 많이 하고 있었어요. ผมคิดแบบนี้เยอะเลยครับ 자, 근데 사무엘 하를 읽으면서 แต่เมื่ออ่าน2ซามูเอล 아, 내가 이 생각이 많이 잘못됐다라는 마음이 드는 거예요. ผมได้รู้สึกว่าความคิดนี้มันผิดไปมากครับ 자, 여러분 사울은 평생을 다윗을 죽이려고만 했잖아요. คือซาอูลคิดแต่จะฆ่าดาวิดตลอดทั้งชีวิตเลยใช่ไหมครับ 자, 우리는 이런 사람 좋아해요, 안 좋아해요? เราชอบคนแบบนี้ไหมครับ 네? 태국 사람 이런 사람 좋아합니까? คนไทยชอบคนแบบนี้ไหมครับ 안 좋아합니까? ไม่ชอบหรอกครับ 네, 따라다니면서 나를 막 손가락질하는 사람 있잖아요. จะมีคนที่ตามเราแล้วมาชี้ว่าด่าเราเรื่อยๆครับ 내가 하는 일마다 반대하는 사람 있잖아요. ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมาปฏิเสธต่อต้านหมดเลยครับ 틈만 나면 가서 내 욕하는 사람 있잖아요. คนที่แบบมีเวลาเมื่อไหร่ก็มาด่าว่าเรา 우리 그런 사람 좋아해요, 안 เรา 좋아해요? ชอบคนแบบนี้ไหมครับ 안 좋아하죠. ไม่ชอบครับ 근데 사울이 그렇게 한 거예요, 다윗을 위해서. แต่ดาวิดขอโทษนะครับแต่ซาอูลทำอย่างนี้กับดาวิดครับ 평생 다윗을 따라다니면서 죽이려고 했어요. ตามหาดาวิดทั้งชีวิตเพื่อจะมาฆ่าครับ 자, 그런 사울이 사무엘상 30장에서 죽어요. แล้วซาอูลนั้นตายใน1ซามูเอลบทที่30ครับ 읽어보셨죠? ท่านได้อ่านแล้วใช่ไหมครับ 블레셋 사람들이 사울을 죽여가지고 พวกทหารฟิลิสเตียได้ฆ่าซาอูล 예, 볕산 성벽에다가 못을 박아버렸어요. แล้วไปตอกที่ประตูเมืองครับ
자, 여러분 한번 생각해 보세요. ทุกท่านลองคิดดูนะครับ 평생을 자기를 괴롭히던 사울이 벳산 성벽에 못 박혀 죽었어요. คือซาอูลที่การแกล้งตัวเองมาตลอดทั้งชีวิตถูกตอกไว้บนกำแพงเมือง 그럼 여러분 마음이 어떻겠어요? งั้นจิตใจทุกท่านจะรู้สึกเป็นยังไงครับ 아이, 잘 죽었다. โอ้ยสมน้ำหน้า 아멘. อาเมนไหมครับ 아멘. อาเมนเหรอครับ 나를 괴롭히더니 잘 됐단 말이야. เฮ้ยแกล้งฉันดีแล้วสมน้ำหน้ามัน 하나님은 정확하신 거야. เฮ้ยพระเจ้าเนี่ยเป็นคนที่สมบูรณ์มาก 하나님은 때릴 사람을 때리고 พระเจ้าจะตีคนที่สมควรจะตี 꺾을 사람은 꺾고 หักคนที่สมควรจะหัก 하나님은 진실하셔. พระเจ้าเนี่ยเป็นคนที่สัตย์ซื่อ 하나님은 공평해. พระเจ้าเป็นคนที่เที่ยงธรรม 너 평생에 나를 괴롭혔잖아. เพราะเธอแกล้งฉันมาตลอดทั้งชีวิต 그래서 하나님이 블레셋의 손에 너를 죽인 거야. พระเจ้าก็เลยฆ่าเธอในมือของคนฟิลิสเตีย 어느 날 우리 교회에서 집회를 하는데 แต่ก่อนครับมีตอนที่เราจัดงานอบรมใน 우리 คริส 교회 ตจักรครับ 형제가 내게 전화를 했어요. มีบัตรคนหนึ่งโทรมาหาผมครับ 목사님, 제가 오늘 집회 우리 친구를 데리고 갑니다. อาจารย์ครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนไปที่งานอบรมนะครับ 그러시냐고. อ๋อเหรอครับ 목사님 그런데요 오늘 딴 사람하고 이야기하면 안 돼요. แต่อาจารย์วันนี้อย่าไปคุยกับใครนอกจากคน 꼭 อื่นเล 내 ยนะ 친구하고 상담을 해달래요. ต้องมาคุยกับเพื่อนผมคนนี้ให้ได้ 아, 예, 알겠습니다. 모시고 오세요. ครับโอเคครับเชิญมาเลยครับ 예배 시간이 됐어요. ถึงเวลานมัสการครับ 목사님, 제가 12번째 중간 자리에 앉아 있습니다. อาจารย์ครับผมนั่งอยู่ในที่ที่ 12 ตรงกลางนะครับ 그리고 제가 사회를 보는데 손을 흔드는 거예요. 여기 앉았다고. แล้วผมกำลังเป็นพิธีกรใช่ไหมครับ แล้วเขาโบกมือให้กับผมครับว่าผมนั่งอยู่ตรงนี้ 그래서 이제 꼭 예배 끝나고 나면 교제를 해달래요. แล้วหลังจากนมัสการเขาบอกว่าคุยให้ได้นะครับ 우리 교회 의자는 이런 개인 의자가 아니고 คือที่คริสตจักรเราไม่ใช่เก้าอี้แบบนี้ที่มันแยกอยู่แบบนี้ครับ 나무로 만든 의자였어요. จะเป็นเก้าอี้ไม้ครับ 자, 거기는 이렇게 리스를 발라놓으니까 굉장히 미끄러워요. แล้วบนเก้าอี้ไม้เขาจะทาอะไรไว้แล้วมันจะลื่นมากเลยครับ 그래서 이제 한 자리에 12명씩 앉아요. แล้วเก้าอี้ยาวตัวหนึ่งจะนั่งกัน12 คนครับ 긴 의자인데 가운데 친구랑 앉아 있었어요. เป็นเก้าอี้ยาวแล้วเขานั่งอยู่ตรงกลางกับเพื่อน2 ค 자, น 이제 예배를 끝나고 내려가니까 หลังจากนมัสการเสร็จผมเดินลงไปครับ 내가 이제 분명히 약속을 했잖아요. 손도 들고. สัญญากันแล้วใช่ไหมครับแล้วเขาก็ยกมือโบกมือหาผมด้วย 제가 ใช่ 이제 ไหมครับ 그분을 만나러 가는데 ผมก็ไปเดินไปหาเขา 이분이 불안한가 봐요. เขาคงจะรู้สึกไม่สบายใจแหละครับ 중간에 목사님이 오다가 또 딴 데 만나러 갈까봐 กลัวอาจารย์กำลังเดินมาแล้วแวะไปคุยกับคนอื่น 이분이 벌떡 일어나가지고 거기에서 나를 붙잡으려고 점프를 한 거예요. 가쪽으로. เขาลุกขึ้นมาจากที่นั่นแล้วเขาก็กระโดดไปด้านข้างครับ 여러분 그 긴 나무 의자 어떻게 생겼는 줄 아시죠? ทุกท่านรู้ใช่ไหมครับว่าเก้าอี้ยาวนะที่ทำด้วยไม้มันมีรูปร่างยังไง 그 ใช่ไหมค 양 รับ 가쪽에는 이렇게 움푹 파져서 이렇게 라운드를 만들어 놨잖아요. คือตรงข้างสุดมันจะมีที่โผล่ออกมาแบบนี้ใช่ไหมครับ 그 이분이 벌떡 뛰다가 뒷발이 미끄러지면서 그냥 쓰러진 거예요. แต่เขากระโดดแล้วมันลื่นครับลื่นแล้วก็ล้มลงตกล 그래서 งมาครับ 그 의자 제일 끝 난간에 옆구리를 찍었어요. แล้วตรงข้างสุดตรงของเก้าอี้ที่มันเป็นที่ข้างสุดเนี่ยไปโดนสะโพก 그래서 เขา 으아 하면서 딱 땅으로 떨어지는 แล้ว 거예요. เขาก็ร้องโอ๊ยแล้วตกลงไปครับ 제가 생각했어요. ผมได้คิดครับ 아이고야 어디 부러졌겠다. โอ้ยอะไรต้องหักแน่เลย 그 제가 이제 그 친구하고 상담을 하고 있는데 แล้วก็ผมก็กำลังคุยกับเพื่อนเขาอยู่นะครับ 이 형제는 병원으로 실려갔어요. บัตรคนนี้ถูกหามตัวไปที่โรงพยาบาล 예. 갈비가 2개가 부러진 거예요. แล้วซี่โครงหักไป2 ซี่ 문제는 이제 그 다음이에요. แต่ปัญหาคือหลังจากนั้นครับ 모든 성도들이 이 형제한테 전화를 한 거예요. สมาชิกทุกคนโทรไปหาบัตรคนนี้กันทุกคนเลยครับ 평소에 연락을 안 하는 사람도 연락을 하는 거예요. คนที่ไม่เคยติดต่อมาก็ติดต่อไปหาเขาครับ 형제 บัตร 갈비 부러졌다며 ได้ยินว่าซี่โครงหักนี่ 그냥 전화한 거예요. แค่โทรมาพูดเฉยๆครับ 근데 โทรมาเฉย 본인은 자꾸 화가 나는 거예요. ๆแต่เจ้าตัวโมโหเรื่อยๆครับรู้สึกโมโหครับ 갈비 부러졌다며. ได้ยินว่ากระดูกซี่โครงหักเหรอ 여러분 전화한 사람은 그냥 전화하는 것 같지만 คือคนโทรเหมือนโทรไปเฉยๆนะครับ 듣는 사람은 어떻게 듣는 거예요? แต่คนฟังยังไงครับ 그냥 부러졌겠어. จะหักเฉยๆได้ยังไง 그렇죠? ถูกไหมครับ 하나님이 다 뿌릴 사람이 있어요, 없어요?
พระเจ้าอนุญาตให้มันหักถูกไหมครับ 예, 여러분도 다 동의하시네요. ท่านเห็นด้วยใช่ไหมครับ 하나님이 그냥 부르겠어요? อยู่ดีพระเจ้าจะให้หักเฉยๆหรอครับ 아니죠. ไม่ใช่ถูกไหมครับ 예, 다 부를 사람이 있어요. จะมีคนที่พระเจ้าจะหักถูกไหมครับ 어떤 사람을 부르지요? จะหักคนไหนครับ 문제 있는 사람? คนที่มีปัญหาหรอครับ 문제 없는 사람? คนที่ไม่มีปัญหาหรอครับ 여러분, 이분이 일요일 날 예배에 나와서 간증을 하더라고요. คือเขาเนี่ยวันอาทิตย์เขาก็ออกมาให้คำพยานครับ 제가 모처럼 친구를 데리고 왔는데 ผมเนี่ยอุตส่าห์พาเพื่อนมาทั้งที 제가 갈비가 부러졌습니다. แต่ผมซี่โครงหักครับ 갈비 부러진 것보다 더 아픈 게 뭔 줄 압니까? แต่ที่รู้สึกเจ็บปวดที่ยิ่งกว่าซี่โครงหักคืออะไรรู้ไหมครับ 성도들이 다 전화해서 갈비 부러졌다고 말합니다. สมาชิกโทรมาทุกคนเลยครับแล้วโทรมาบอกว่าอ้าวซี่โครงหักเหรอ 차라리 교만하다고 말하지. ถ้าอย่างนี้เนี่ยพูดว่าเย่อหยิ่งจองหองไปเลยดีกว่า 그 말은 안 한다라는 거예요. แต่ไม่พูดประโยคนี้ครับ 갈비 부러졌다며? อ้าวได้ยินว่าซี่โครงหักเหรอ 어떻게 들으면 걱정해 주는 말 같은데 ถ้าดูฟังอีกมุมหนึ่งมันดูเหมือนกำลังพูดด้วยความเป็นห่วง 생각 좀 해봐. แต่เหมือนพูดว่าเธอลองคิดดูนะ 그냥 부러지겠어? จะหักเฉยๆได้ยังไง 하나님은 정확하셔. พระเจ้าเป็นคนที่เที่ยงธรรม 아멘. อาเมนไหมครับ 제가 간증을 뒤에 앉아서 간증을 들었어요. ผมก็นั่งอยู่ข้างหลังและฟังคำพยานอยู่ครับ 제가 제 갈비뼈를 만져봤어요. แล้วผมก็จับซี่โครงของผมครับ 내 갈비뼈는 아무렇지가 않는 거예요. ซี่โครงของผมไม่เป็นอะไรครับ 왜 나는 안 부러졌을까요? ทำไมผมถึงไม่หักครับ 오직 믿음으로만 사니까요. เพราะใช้ชีวิตด้วยความเชื่ออย่างเดียวเหรอครับ 예? ครับ 내가 안 부러진 이유가 뭐예요? สาเหตุที่ผมซี่โครงไม่หักเพราะอะไรครับ 오직 믿음으로만 살아서요? เพราะใช้ชีวิตด้วยความเชื่ออย่างเดียวเท่านั้นเหรอครับ No. ไม่ใช่ครับ 절대 그렇지 않아요. ไม่ใช่อย่างนั้นเด็ดขาดครับ 만약에 교만할 때마다 갈비 부르면 어떻게 돼요? ถ้าทุกครั้งที่เราเย่อหยิ่งจองหองแล้วกระดูกซี่โครงหักต้องจะเป็นยังไงครับ 그럼 우리 갈비 나만 할 게 없어요. ถ้าอย่างนั้นซี่โครงเราคงไม่เหลือครับ 교만하다고 갈비 뿌리고 인간적이라고 다리 뿌르고 이러면 어떻게 돼요? เมื่อหยิ่งจองหองซี่โครงหักแล้วพอติดตามเนื้อหนังแล้วขาหักอย่างนี้เป็นไงครับ 그런데도 우리는 뭔가 잘못하면 하나님이 어려움을 주고 ถึงอย่างนั้นแต่เราจะชอบคิดว่าพอเราทำผิดปั๊บเราจะรู้สึกว่าพระเจ้าให้ความยากลำบาก 잘하면 어려움이 없을 거라고 생각을 하는 거예요. แล้วเมื่อทำได้ดีจะคิดว่าจะไม่มีความยากลำบากครับ 절대 그렇게 생각하지 마세요. ทุกท่านอย่าคิดแบบนั้นเด็ดขาดครับ 다윗은 믿음으로 길을 걸었는데 ดาวิดได้เดินทางไปด้วยความเชื่อครับ 그 앞에 매일 어려움이 있었어요. แต่ข้างหน้านั้นมีความยากลำบากอยู่ทุกวันครับ 매일 도망 다녔어요. และหนีอยู่ทุกวันครับ 믿음이 없어서가 아닙니다. ไม่ใช่เพราะไม่มีความเชื่อครับ 인간적이라서가 아닙니다. ไม่ใช่เพราะเห็นแก่เนื้อหนังครับ 하나님 여러분의 삶에도 똑같이 일하십니다. ชีวิตของทุกท่านเองก็ทำงานแบบนี้เหมือนกันครับ 하나님이 왜 우리를 어렵게 하지요? พระเจ้าให้เราลำบากเพราะอะไรครับ 하나님을 바라라고 말입니다. ให้มองดูพระเจ้าครับ 하나님을 의지하라고 말입니다. ให้พึ่งพาพระเจ้านั่นเองครับ 여러분 교만해서가 아니라는 ไม่ใช่เพ 거예요. ราะทุกท่านเย่อหยิ่งจองหองครับ 때때로 여러분들이 믿음의 길을 걸어가도 บางทีถึงเราจะเดินไปทางแห่งความเชื่อ 우리를 깊은 수렁에 넣으실 수 있어요. บางทีจะให้เราจมในหลุมที่มันลึกมาก 우리가 ครับ 원치 아니하는 절망에 우리를 넣을 수 있어요. บางทีจะใส่เราไว้ในความสิ้นหวังที่เราไม่ต้องการครับ 우리가 어떤 위치에 있든지 간에 ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ตำแหน่งไหนก็ตาม 하나님을 바랄 수 있다면 แต่ถ้าเรารอคอยพระเจ้าได้ 그는 여호와로 말미암아 소망을 얻게 되는 겁니다. เขาจะได้รับความหวังจากพระเยโฮวาห์ครับ 근데 다윗은 무슨 생각을 하고 있었느냐면 แต่ดาวิดได้คิดยังไงครับ 사울이 죽었는데 ซาอูลตายไปแล้ว 여러분 다윗의 입술에 사울을 향한 원망과 불평이 하나도 없는 거예요. ที่ริมฝีปากของดาวิดไม่มีคำบ่นและความไม่พอใจกับซาอูลแม้แต่นิดเดียวครับ 사울은 평생 다윗을 죽이려고 했는데 ซาอูลพยายามจะฆ่าดาวิดมาตลอดทั้งชีวิตนะครับ 다윗의 기억 속에 사울은 แต่ว่าในความทรงจำของดาวิด 좋은 것만 기억하고 있었어요. จำแต่สิ่งที่ดีในซาอูลครับ 저는 이 글을 읽고요 너무 놀랐어요. ผมอ่านตรงนี้แล้วผมตกใจมากครับ 저는 제 기억 속에 제 아내가 있는데
จะมีภรรยาในความทรงจำของผมค 저는 รับ 제 아내에 대한 불평을 많이 기억하고 있어요. แต่ผมจะจำคำบ่นในตัวภรรยาค่อนข้างเยอะครับ 제가 우리 성도들을 생각하면 เมื่อผมนึกถึงสมาชิกโบสถ์ของ 제가 ผม 좋지 않는 기억들이 있었어요. จะมีความทรงจำที่ไม่ค่อยดีครับ 제가 우리 링컨 학생들을 เมื่อ 생각하면 ผมนึกถึงนักเรียนลิงคอล์นของผม 좋지 않는 기억들이 저는 있었어요. ผมมีความทรงจำที่ไม่ค่อยดีครับ 저는 제가 다윗과 같은 삶을 산다고 도저히 말할 수 없었어요. ผมไม่สามารถพูดได้เลยว่าผมได้ใช้ชีวิตมาเหมือนดาวิดครับ 어떻게 다윗은 이런 생각을 가지고 있을까? ดาวิดได้มีความคิดแบบนี้ได้อย่างไง 사울이 평생 자기를 죽이려고 했는데 ทั้งที่ซาอูลพยายามจะฆ่าเขามาตลอดทั้งชีวิต 다윗의 마음에 사울의 죽음 앞에서 แต่ต่อหน้าความตายของซาอูล 다윗은 너무너무 저와 다른 마음을 가지고 있더라고요. ดาวิดมีจิตใจที่แตกต่างจากผมมากเลยครับ 자, 제가 조금 읽어보면서 여러분들에게 말씀을 드리겠습니다. ผมจะอ่านไปแล้วพูดกับทุกท่านไปนะครับ 자, 17절부터 읽어보겠습니다. จะอ่านตั้งแต่ข้อที่17นะครับดาวิดก็ค่ำครวญคร่ำตามคำคร่ำครวญต่อไปนี้ เพื่อซาอูลและโยนาธานราชาโอรส 자, 이 이야기는 다윗이 사울이 죽고 그 아들 요나단이 죽는 날 쉽게 말하면 이 사람이 죽었는데 가서 그 이야기를 하고 있는 거예요. คือพูดง่ายๆว่าเรื่องนี้ก็คือหลังจากที่ซาอูลตายแล้วโยนาธานตายแล้วหลังจากนั้นไปพูดในที่ที่มีคนตายอยู่นะ 자, ครับ 20절에 보시면요. ถ้าดูในข้อที่20นะครับ 자, 여러분 다 같이 한번 20절 읽어볼게요. เราจะอ่านในข้อที่20ร่วมกันนะครับ 1 시작. 2 3อย่าบอกเรื่องนี้ในเมืองกัดอย่าประกาศเรื่องนี้ในถนนเมืองเอโคเอโลนเกรงว่าบุตรีคนฟิลิสเตียจะล่าเริงเกรงว่าบุตรีของผู้ที่ไม่ได้เข้าสุนัตจะลิงโลด 자, 이게 무슨 내용이에요? นี่คือเป็นเนื้อเรื่องยังไงครับ 가드는 블레셋 지방을 말해요. กัดเนี่ยหมายถึงก็คือเป็นจังหวัดหนึ่งใน 예, ฟิลิสเตียนะครับ 가드 사람 골리앗을 다윗이 죽였다고 돼 있잖아요. ได้บอกว่าดาวิดได้ฆ่าโกลิยัตชาวเมืองกัดถูกไหมครับ 그러니까 사울이 죽었다라는 소식이 블레셋 진영에 알려지는 걸 사울은 두려워했어요. คือซาอูลกลัวว่าซาอูลตายก็คือข่าวของซาอูลตายเข้าไปในหูของคนฟิลิสเตียครับ 사울이 죽었다라는 걸 블레셋 사람들이 알면 뭐라고 할까요? เมื่อตอนที่คนฟิลิสเตียได้ยินข่าวว่าซาอูลตายไปแล้วจะรู้สึกยังไงครับ 환호를 지르고 좋아할 거 아니에요. คงจะโห่ร้องและดีใจครับ 우리의 원수가 죽었다. ศัตรูของเราตายแล้ว 잘 됐다. เฮ้ยสมน้ำหน้ามัน 자, 이방인들이 그럴 거 아니겠어요? พวกคนต่างด้าวจะคงจะรู้สึกอย่างนี้ครับ 다윗은 그게 싫은 거예요. แต่ซาอูลไม่ชอบสิ่งนี้ครับ 나는 이 사울의 죽음이 가드에 알려질까봐 เพราะฉะนั้นนะครับ 두렵다. ดาวิดไม่ชอบสิ่งนี้ครับดาวิดได้บอกว่าฉันกลัวว่าเรื่องนี้จะไปได้ยินถึงชาวเมืองกัด 사울의 죽음으로 인하여 블레셋이 좋아할까봐 나는 두려워. ฉันกลัวว่าด้วยความตายของซาอูลแล้วคนฟิลิสเตียจะดีใจ 저 이방인들이 노래를 부르는 게 나는 싫어. ฉันไม่อยากจะให้คนต่างด้าวร้องเพลง 저는요, 사울이 죽었는데 그 소식을 막으려고 다윗이 노력을 하는 거예요. คือดาวิดพยายามจะกันข่าวลือครับของซาอูลที่ตายไปครับ 저 같았으면요, ถ้าเป็นผมนะครับ 저는 사울의 죽음을 온 동네에 알릴 거예요. ผมคงจะไปประกาศความตายของซาอูลทั้งทั่วหมู่บ้านเลย 잘 죽었다. ดีแล้วที่มันตายไป 너 그렇게 나를 죽이려고 했잖아. เธอพยายามจะฆ่าฉันแบบนี้ไม่ใช่เหรอ 평생에 나를 죽이려고 하더니 하나님이 그렇게 한 거야. จะฆ่าฉันตลอดทั้งชีวิตเนี่ยแหละพระเจ้าทำงานแบบนี้ 우리는 성도들의 허물을 막아줍니까? 온 동네에 알립니까? เรากันข้อบกพร่องของสมาชิกหรือเราประกาศทั้งหมู่บ้านเลยครับ 태국도 말 안 하는 거 보니까 똑같네요. เห็นประเทศไทยไม่พูดน่าจะเหมือนกันนะครับ 여러분도 형제의 허물을 가서 막 말하지요. ทุกท่านเองก็ชอบไปพูดข้อเสียของพี่น้องเราให้กับคนอื่นใช่ไหมครับ 장로님의 허물도 이야기하고 집사님의 허물도 이야기 안 합니까? พูดข้อเสียของผู้ปกครองของเราพูดข้อเสียของมัคคณายกของเราถูกไหมครับไม่พูดหรอกครับพระรามิดา 다 알고 있어요. ครับผมรู้อยู่แล้วครับ 저는요 너무 부끄러웠어요. ผมรู้สึกอายมากเลยครับ 야, 어째서 다윗은 이런 마음을 가질 수 있었을까? ดาวิดได้มีจิตใจแบบนี้ได้อย่างไร 21절에 보면요. เมื่อดูในข้อที่ 21 길보아 산들아 너희 위에 우로가 내리지 아니하며 재물을 낼 밭도 없을지어다.
เทือกเขากิลโบอาเอ๋ยขออย่ามีน้ำค้างหรือฝนบนเจ้าหรือทุ่งนาที่ให้ของถวาย 사울이 길보아 산에서 죽었어요. ซาอูลได้ตายที่เทือกเขากิลโบอาครับ 그러니까 다윗이 길보아 산을 저주하는 거예요. ดาวิดได้สาปแช่งเทือกเขากิลโบอาครับ 사울을 저주하는 게 아니고 ไม่ใช่สาปแช่งซาอูลนะครับ 길보아 산을 저주하는 거예요. สาปแช่งเทือกเขากิลโบอาครับ 다윗은요, 사울의 죽음이 너무 안타까운 거예요. ดาวิดเสียใจกับความตายของซาอูลมากเลยครับ 자, 23절에 보시면 ถ้าดูในข้อที่ 사울과 요나단이 생전에 사랑스럽고 아름다운 자러니 죽을 때에도 서로 떠나지 아니하였도다. 23ซาอูลและโยนาธานเอ๋ยผู้เป็นที่รักและน่ารักจะอยู่หรือมรณะทั้งสองไม่แยกจากกัน 여러분 사울하고 요나단하고 사이가 좋았나요? ซาอูลกับโยนาธานความสัมพันธ์ของพวกเขาดีไหมครับ 성경 읽어보셨죠? เคยอ่านพระคัมภีร์แล้วใช่ไหมครับ 사울과 요나단의 사이는 아주 안 좋았어요. ความสัมพันธ์ระหว่างโยนาธานและซาอูลไม่ดีมาก 왜냐하면 ครับ 사울은 다윗을 죽이려고 하고 เพราะซาอูลพยายามจะฆ่าดาวิด 요나단은 다윗을 살리려고 했어요. และโยนาธานพยายามจะช่วยดาวิดครับ 그래서 요나단은 계속 다윗을 보호하려고 하는 거예요. คือโยนาธานพยายามจะปกป้องดาวิดอยู่เรื่อยๆครับ 그러니까 사울이 어떻게 했어요? ซาอูลก็เลยทำไงครับ 자기가 낳은 아들인데 เป็นลูกของตัวเองที่ตัวเองคลอดมา 그 아들을 창으로 찔러 죽이려고 그랬어요. พยายามจะใช้หอกฆ่าลูกครับ 다윗이 살아 있으면 너와 내 나라가 부흥할 수 없어. ถ้าดาวิดมีชีวิตเธอและประเทศของเราจะไม่สามารถเติบโต 저 เจริญเติบโต 다윗은 ได้ 죽어야 돼. ต้องฆ่าดาวิด 근데 너는 그것도 모르고 다윗을 살리려고 해. แต่นี่แกไม่รู้เรื่องนี้แล้วจะพยายามจะช่วยดาวิดเหรอเนี่ย 그래서 자기 아들인데 창을 들고 찔러 죽이려고 했다니까. ทั้งที่เป็นลูกตัวเองครับแต่ถือหอกขึ้นมาจะฆ่าครับ 저는 성경을 보면서 너무 이해가 안 갔어요. ผมอ่านพระคัมภีร์แล้วเข้าใจไม่ได้ครับ 사울과 요나단이 생전에 서로 사랑하더니 ซาอูลและโยนาธานรักกันครับ 죽는 날도 함께 죽었다라는 거예요. พูดยังไงว่าวันตายเองก็ตายพร้อมกัน 저 ตายด้วยกัน 같았으면 뭐라고 말하는 줄 알아요? ถ้าเป็นผมจะพูดว่าอะไรรู้ไหมครับ 아버지와 아들이 한 날에 죽었어요. พ่อกับลูกตายในวันเดียวกัน 그러면 나는 뭐라고 소문을 낼까요? งั้นผมจะออกข่าวลือว่าอะไรครับ 잘 죽었다. ดีแล้วที่ตาย 나 죽이려고 하더니 พยายามจะฆ่าฉันดี 하나님이 นะ 네 아들하고 한 날에 다 죽인 거야. ก็เลยพระเจ้าก็เลยฆ่าพร้อมกับทั้งลูกในวันเดียวไปเลย 저는 이렇게 말했을 거예요. ผมคงจะพูดอย่างนี้ครับ 근데 다윗은 뭐라고 말합니까? แต่ดาวิดพูดว่าอะไรครับ 아버지와 아들이 얼마나 서로 사랑이 많았으면 พ่อกับลูกเนี่ยรักกันมากขนาดไหน 하나님이 죽는데도 함께 하셨냐? ในวันตายพระเจ้าก็เลยให้พวกเขาได้ตายในวันเดียวกัน 다윗의 마음 속에 사울을 떠올릴 때마다 ทุกครั้งที่ในใจของดาวิดระลึกถึงซาอูล 원망하는 마음, 불평하는 마음, 미워하는 마음이 하나도 없는 거예요. จิตใจที่มีคำบ่นไม่พอใจเกลียดไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวครับ 제가 이 글을 읽으면서 야, 이 다윗은 바로 예수님의 그림자구나. เมื่อตอนที่ผมอ่านแล้วรู้สึกว่าโอ้ยดาวิดเนี่ยเป็นเงาของพระเยซู 하나님은 우리를 보실 때 ตอนที่พระเจ้ามองเรา 우리에게서 허물을 기억지 않아요. ไม่จดจำข้อบกพร่องของเราครับ 저는 그게 너무 감사했어요. ผมรู้สึกขอบคุณกับสิ่งนี้มากเลยครับ 하나님은 나를 보실 때 ตอนที่พระเจ้ามองผม 내 연약함을 보지 않아요. ไม่มองความอ่อนแอของผม 부족함을 ครับ 보지 않아요. ไม่มองข้อบกพร่องของผมครับ 내게 하나밖에 없을지라도 ถึงแม้ว่าจะมีสิ่งที่ดีแม้แต่อย่างเดียว 하나님은 내게 있는 그 작은 믿음을 보신다라는 거예요. แต่พระเจ้ามองดูความเชื่อเล็กๆของในตัวผมครับ 내게 있는 99가지의 허물을 기억지 않으시고 พระเจ้าไม่จดจำความข้อบกพร่อง 92 อย่าง 오직 내 안에 그리스도를 믿는 믿음 하나를 보시고 하나님은 나를 자랑하고 기뻐하고 즐거워한다라는 거예요. แต่พระเจ้ามองดูความเชื่อในตัวผมแค่อย่างเดียวแล้วก็ดีใจและอวดครับ 저는 제가 이 사실이요 너무 기쁘고 감사했어요. ผมรู้สึกดีใจและขอบคุณกับความจริงนี้มากเลยครับ 그리고 제가 우리 성도들을 향한 눈을 바꾸어 주는 거예요. และจะช่วยเปลี่ยนสายตาที่ผมมองดูสมาชิกครับ 하나님 제가 예수님의 눈으로 우리 성도들을 보게 해주세요. พระเจ้าขอให้ผมมองดูสมาชิกด้วยตาของพระเยซูที่เธอ 내가 내 아내를 예수님의 눈으로 보게 해주세요. พระเจ้าให้ผมมองดูภรรยาด้วยตาของพระเยซูที่เธอ 내가 우리 아이들을 예수님의 눈으로 보게 พระเจ้า 해달라고. ให้ผมมองดูพวกนักเรียนด้วยตาของพระเยซูที่เธอ
제가 그 마음을 가지니까 모든 게 행복한 거예요. พอผมมีจิตใจแบบนี้รู้สึกว่ามีความสุขกับทุกอย่างเลยครับ 여러분 민수기 23장을 잠시 เราจะ 찾아보겠습니다. ไปหาในพระคำกันดารวิถีบทที่23นะครับ 민수기 23장 18절입니다. บทที่23ข้อที่18นะครับบาลาอัมก็ได้กล่าวกลอนภาษิตของเขาว่าบาลากลุกขึ้นเถิดและคอยฟังบุตรของสิปโปจงฟังข้าพเจ้าเถิด 19절 ข้อที่19นะครับพระเจ้าไม่ใช่มนุษย์จึงมิได้มุสาและมิได้เป็นบุตรของมนุษย์จึงไม่ต้องกลับใจที่พระองค์ตัดไปแล้วพระองค์ก็จะไม่ทรงกระทำตามหรือที่พระองค์ทรงลั่นวาจาแล้วจะไม่ทรงกระทำให้สำเร็จหรือ 하나님은 사람이 아니에요. พระเจ้าไม่ใช่มนุษย์ครับ 하나님은 했던 말을 번복하지 않습니다. พระเจ้าพูดอะไรไปแล้วจะไม่กลับคำครับ 20절 แล้วในข้อที่20นะค 다 รับ 같이 읽어보겠습니다. จะอ่านร่วมกันพร้อมกันนะครับ1 2 3ดูเถิดข้าพเจ้าได้รับพระบัญชาให้อวยพรพระเจ้าได้ทรงอวยอำนวยพรและข้าพเจ้าจะเรียกกลับไม่ได้ 우리는 하나님으로부터 축복을 명받았어요. เราได้รับคำสั่งให้อวยพร 그 하나님의 하신 축복이 แล้วพระพรที่พระเจ้าได้ให้ 나 때문에 바뀌지 않는다라는 거. จะไม่เปลี่ยนเพราะฉันเพราะเราครับ 이거 꼭 기억하세요. ท่านต้องจดจำสิ่งนี้นะครับ 내가 축복의 명을 받았으니 เราได้รับคำบัญชาพระพรครับ 그가 하신 축복을 내가 돌이킬 수 없다. แล้วเราจะกลับคำพระพรนี้ไม่ได้ 여러분에게 주어진 하나님의 축복은 예수님 때문이에요. คือพระพรที่พระเจ้าได้ให้กับเราเพราะพระเยซูเท่านั้นครับ 하나님은 나를 보시고 나를 축복하신 게 아니에요. พระเจ้าไม่ได้มองดูตัวผมแล้วอวยพรครับ 하나님은 나를 보시고 내 죄를 사한 게 아니에요. พระเจ้าไม่ได้มองดูตัวผมและชำระบาปของผมครับ 하나님은 예수 그리스도를 보시고 나를 의롭다 하셨어요. แต่พระเจ้าได้มองดูพระเยซูคริสต์แล้วบอกว่าเราชอบธรรมครับ 여러분 절대로 여러분 자신을 바라보지 마세요. ทุกท่านห้ามมองดูตัวทุกท่านเด็ดขาดครับ 우리 못난 거 맞습니다. ใช่เราอ่อนแอ 우리 ครับ 어리석은 건 맞고 เราโง่ถูกต้องครับ 우리 인간적이고 세상적인 건 맞습니다. เราเห็นแก่เนื้อหนังเห็นแก่โลกนี้ถูกแล้วครับ 그러나 그런 나 자신 때문에 하나님의 축복을 뒤바꿀 수는 없어요. แต่เพราะตัวเรานี้เราไม่สามารถกลับคำอวยพรของพระเจ้าได้ครับ 하나님은 내게 축복을 명하실 때 พระเจ้าได้บัญชาคำอวยพรให้เราครับ 예수 그리스도를 보시고 내게 복을 명하신 거예요. พระเจ้ามองดูที่พระเยซูคริสต์แล้วอวยพรครับ 아멘. อาเมนไหมครับ 하나님은 절대 우리를 보지 않아요. พระเจ้าจะไม่มองดูตัวเราเด็ดขาดครับ 여러분 자신에게 매이지 ทุ 마세요. กท่านอย่าไปยึดติดกับตัวเองครับ 못난 거 사실입니다. ใช่ครับเราบกพร่องครับ 인간적인 거 ใช่ครับ 사실입니다. เราเป็นมนุษย์ครับ 예, 그런 자신을 감추고 가리지 마세요. แต่อย่าซ่อนและปกปิดตัวเองนี้ครับ 내가 이런 사람인 거 맞습니다. ใช่ครับผมเป็นคนแบบนี้ 그러나 하나님은 이런 나를 보시고 축복을 뒤바꾸지 않아요. ถึงพระเจ้าจะมองตัวเราที่เป็นอย่างนี้พระเจ้าไม่กลับคำอวยพรนี้ครับ 하나님은 나를 보지 않으시고 예수님으로 말미암아 우리에게 복을 명하셨기 때문에 เพราะพระเจ้าไม่ได้ดูตัวเราและสั่งอวยพรเราโดยที่มองดูพระเยซูคริสต์ครับ 21절 และในข้อที่ 21 여호와는 야곱의 허물을 보지 아니하시며 이스라엘의 패역을 보지 아니하시는도다. พระองค์ได้ทอดพระเนตรว่าไม่มีความทุกข์ยากในยาโคบและทรงเห็นว่าไม่มีความยากลำบากในอิสราเอล 하나님은 절대 우리를 보지 않습니다. พระเจ้าไม่ทอดพระเนตรเราเด็ดขาดครับ 아멘. อาเมนไหมครับ 하나님은 절대 우리를 보지 않습니다. จะไม่มองดูเราเด็ดขาดครับ 이게 하나님의 마음이에요. นี่คือจิตใจของพระเจ้าครับ 이게 다윗의 마음이에요. นี่คือจิตใจของดาวิดครับ 다윗의 마음 안에는 사울의 허물을 보는 눈이 없는 거예요. ในจิตใจของดาวิดไม่มีการมองดูข้อเสียของซาอูลเลยครับ 평생 그를 죽이려고 했는데 ทั้งที่พยายามจะฆ่าเขาตลอดทั้งชีวิต 그는 도리어 사울의 죽음을 안타까워하고 แต่เขารู้สึกเสียดายกับความตายของซาอูลซะมากกว่า 사울의 죽음만 안타까워하지 않았어요. ไม่ใช่แค่เสียดายกับความตายของซาอูลเท่านั้นครับ 자기의 나라를 빼앗고 자기를 죽이려고 했던 압살롬이 있었죠. มีอับซาโลมที่ได้แย่งประเทศของตัวเองแล้วก็พยายามจะฆ่าตัวเอง 다윗은 그 압살롬의 죽음도 안타까워하는 แม้กระทั่งความตายของอับซาโลมนี้ก็รู้สึกเศร้าและเสียใจ 압살롬아 압살롬아 내 아들 압살롬아 하고 그는 안타까워하는 거예요.
อับซาโลมอับซาโลมเอ๋ยลูกของเราอับซาโลมเอ๋ยเสียใจ 평생 แบบนี้ 자기를 ครับ 고통스럽게 한 사람인데 ทั้งที่เป็นคนที่ทำให้ตัวเองทุกข์ทรมานตลอดทั้งชีวิตครับ 그런 압살롬을 향한 다윗의 마음 안에 원망이나 불평이 하나도 없잖아요. ในจิตใจของอับซาโลมนั้นขอโทษนะครับในจิตใจของดาวิดนั้นที่มีต่ออับซาโลมเนี่ยไม่มีคำบ่นและความไม่พอใจเลยครับ 다윗은 압살롬을 볼 때 하나님의 마음만 갖고 있었어요. เมื่อตอนที่ดาวิดมองดูที่อับซาโลมมีแต่จิตใจของพระเจ้าครับ 사랑하는 성도 여러분, สมาชิกที่รักทุกท่านครับ 여러분들이 여러분의 가족을 볼 때, เมื่อตอนที่ทุกท่านมองดูครอบครัวของทุกท่าน 친구를 볼 때, เมื่อมองดูเพื่อน 여러분 안에 있는 예수님의 마음으로 그들을 바라본다면 ๆถ้ามองดูพวกเขาด้วยพระเยซูที่ในใจของทุกท่าน 우리는 매일 그들에게 소망을 말하고 하나님의 사랑을 전할 수 있을 거예요. เราจะพูดถึงความหวังได้ทุกวันและพูดถึงความรักของพระเจ้ากับพวกเขาได้ทุกวัน 근데 저는 목사이면서도 แต่ทั้งที่ผมเป็นอาจารย์ 제가 형제자매들의 허물을 기억하고 있을 때가 있었어요. แต่จะมีตอนที่ผมจดจำข้อเสียของสมาชิกครับ 내 아내를 볼 때 허물을 기억하고 있을 때가 있더라고요. มีตอนที่ผมมองภรรยาและจดจำข้อเสียของภรรยาครับ 내가 그리스도의 마음을 갖고 있지 않다라는 걸 하나님이 내게 가르치셨어요. พระเจ้าทรงสอนว่าผมไม่ได้มีจิตใจของพระคริสต์ครับ 내가 목사지만 너무 부끄럽다라는 마음이 들었어요. ถึงผมจะเป็นอาจารย์แต่ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกอายมากเลยครับ 사랑하는 성도 여러분, 우리는 이 태국에 하고 싶은 일이 많아요. สมาชิกที่รักทุกท่านครับมีสิ่งมากมายที่เราอยากจะทำในประเทศไทย 여기에 ครับ 오니까 젊은 우리 하나님의 종들이 너무 많은 거예요. พอมาที่นี่แล้วมีผู้รับใช้ของพระเจ้าที่ยังเล็กเนี่ยเยอะมากเลยครับ 중국에 많은 젊은이들이 여기 와서 훈련받는다는 얘기를 제가 들었어요. ผมได้ยินว่ามีคนหนุ่มสาวมากมายจากประเทศจีนมาอยู่ที่นี่ครับ 여러분, 우리는 오늘 저녁 선택을 해야 합니다. ในค่ำคืนนี้เราต้องเลือกครับ 우리가 우리를 바라보면 ถ้าเรามองดูตัวเรา 우리는 허물이 너무 많아요. เรามีข้อเสียเยอะมากครับ 실수도 너무 많아요. มีข้อบกพร่องเยอะมากครับ 그래서 우리는 믿음이라고 말하기가 두려워요. จนรู้สึกกลัวที่จะพูดถึงความเชื่อครับ 여러분, 속지 마십시오. ท่านอย่าถูกหลอกครับ 하나님은 우리를 보실 때 ตอนที่พระเจ้ามองดูเรา 우리의 허물은 아무것도 기억 안 해요. ไม่จดจำข้อบกพร่องของเราแม้แต่อย่างเดียวครับ 오직 내 안에 그리스도로 말미암는 믿음만 기억하시는. จะจดจำความเชื่อในพระเยซูคริสต์อย่างเดียวเท่านั้นครับ 저는 이 사실이 너무 기분이 좋았어요. ผมรู้สึกอารมณ์ดีกับความจริงนี้มากครับ 그 말 알겠습니까? พอจะเข้าใจคำนี้ไหมครับ 여러분들은 저를 볼 때 ตอนทุกท่านมองผม 아유, 저 목사님 좀 왜 저래 이럴지 모르죠. เฮ้ยอาจารย์ท่านนี้ทำไมเป็นอย่างนี้อาจจะเป็นอย่างนี้ได้ครับ 그러나 하나님은 나를 보실 때 แต่ตอนที่พระเจ้ามองผม 임민철 목사는 오직 믿음으로 살았어라고 말한다라는. จะพูดว่าอาจารย์ลิมมินชอลใช้ชีวิตมาด้วยความเชื่อเท่านั้น 하나님 그게 말이 됩니까? พระเจ้ามันเป็นอย่างนั้นได้ยังไง 내가 뭐 밥 좀 많이 먹었다고 막 목사님 막 인상 쓰고 하던데. พอผมกินข้าวเยอะหน่อยเห็นอาจารย์ทำหน้าบึ้งใส่ผม 우리는 분명 그 허물을 말할 거예요. เราจะพูดถึงข้อเสียนั้นทันทีครับ 근데 하나님은요, 우리 허물을 보는 눈이 없어요. แต่พระเจ้าไม่มีตาที่จะมองข้อเสียของเราครับ 여호와는 야곱의 허물을 보지 아니하시고 พระเยโฮวาห์ไม่มองข้อเสียของยาโคบ 이스라엘의 패역을 보지 않는다고 성경에 기록했어요. และในพระคัมภีร์ได้บอกว่าไม่มองดูข้อเสียของอิสราเอลครับ 하나님은 절대 여러분의 허물을 보지 않아요. พระเจ้าไม่มองดูข้อเสียของทุกท่านเด็ดขาดครับ 기억하세요. ให้จดจำสิ่งนี้ไว้ครับ 하나님은 여러분들을 향하여 뭐라고 말하는 줄 알아요? พระเจ้าบอกกับทุกท่านว่าอะไรรู้ไหมครับ 너는 오늘 또 오직 믿음으로 살았다고 말해요. วันนี้เธอเองก็ใช้ชีวิตด้วยความเชื่อเท่านั้น 아멘. อาเมนไหมครับ 어우, 내가 믿음으로 살았다고? ฮะฉันเนี่ยนะใช้ชีวิตด้วยความ 나 เชื่อ 오늘 짜증도 많이 냈는데. วันนี้ฉันหงุดหงิดก็เยอะนะ 내 원망도 많이 วันนี้ฉัน 했는데. บ่นก็เยอะนะ 예, 우리는 원망한 거 맞아요. ใช่ถูกครับเราบ่นครับ 근데 하나님은 그거 안 보시고 แต่พระเจ้าไม่มองสิ่งนั้นครับ 뭐만 보신다고요? และมองแต่อะไรนะครับ 오직 여러분 안에 있는 그 작은 믿음으로 말미암는 것만 보세요. มองแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจากความเชื่อเล็กๆที่อยู่ในตัวทุกท่านครับ 저는 이런 하나님이 너무 감사하고 좋은 거예요. ผมรู้สึกขอบคุณกับพระเจ้านี้รู้สึกดีมากเลยครับ 그래, 나는 못났다. ใช่ผมแย่ 그래, 나 어리석은 거 ใช่ 맞아. ถูกแล้วผมโง่ 근데 하나님은 이런 나를 보지 않으셔. แต่พระเจ้าไม่มองตัวผมที่เป็นอย่างนี้ 이런 나를 죄에서 구원하신 분은 예수 그리스도야. ผู้ที่ช่วยผมจากความบาปที่เป็นอย่างนี้คือพระเยซูคริส 그래, ต์ 내가 못났으니까 예수를 믿는 거죠. ใช่เพราะผมแย่ผมก็เลยเชื่อในพระเยซู 아멘. อาเมนไหมครับ
여러분 누가 여러분을 보고 교만하다 그러면 막 주먹 쥐고 싸우지 마세요. เมื่อตอนที่มีใครบอกทุกท่านว่าทุกท่านเย่อหยิ่งจองหองอย่ากำหมัดไปสู้นะครับ 그래 나 교만하다. ใช่ฉันเย่อหยิ่งจองหอง 너는 안 교만하냐? แล้วเธอไม่เย่อหยิ่งจองหองเหรอ 넌 더 교만하다. เธอเย่อหยิ่งจองหองยิ่งกว่า 예, 태국에는 그런 사람 없죠? ที่ประเทศไทยไม่น่าจะมีคนแบบนี้นะครับ 예, 누가 나를 교만하다 그러면 เมื่อตอนที่มีคนบอกกับเราว่าเย่อหยิ่งจองหอง 맞아 나 교만해. ใช่ฉันเย่อหยิ่งจองหอง 난 그래서 예수님을 믿어. ฉันก็เลยเชื่อในพระเยซู 아멘. อาเมนไหมครับ 그러면 여러분 속에 하나님을 향한 소망이 자라나요. ถ้างั้นความหวังในพระเจ้าในตัวเราจะเติบโตขึ้นครับ 하나님은 내 안에 절대로 내 허물을 내 패역을 기억지 않는다라는 걸 성경에 기록해 놨어요. พระเจ้าได้บันทึกในพระคัมภีร์ครับว่าจะไม่จดจำข้อบกพร่องข้อเสียกับเรา 하나님이 ครับ 오늘 태국 교회를 볼 때 얼마나 기쁘시겠어요. วันนี้พระเจ้ามองดูประเทศไทยโบสถ์ประเทศไทยแล้วจะรู้สึกดี 하나님이 ใจมาก 우리 ขนาดไหน 중국 ครับ 교회를 볼 때 얼마나 기쁘겠어요. เมื่อตอนที่มองที่โบสถ์ฮ่องกงแล้วจะรู้สึกดีใจมากขนาดไหนครับ 하나님이 우리 홍콩 교회를 보면 얼마나 แล้ว 기쁘겠어요. มองดูโบสถ์คริสตจักรที่ประเทศจีนแล้วจะรู้สึกดีใจมากขนาดไหนครับ 매일 쫓겨다니고 있어요. ตอนนี้กำลังถูกไล่อยู่ตลอดทุกวันเลยครับ 매일 감옥 가고 있어요. ไปคุกอยู่ทุกวันครับ 이게 믿음이야. เนี่ยเราความเชื่อ 이게 하나님의 인도를 นี่ 받는 거야. นี่คือการได้รับการจงนำของพระเจ้าเหรอ 우리는 그 생각을 할 수 있어요. เราอาจจะคิดอย่างนั้นได้ครับ 근데 하나님은요 แต่พระเจ้าล่ะครับ 절대 그렇지 않아요. ไม่เป็นอย่างนั้นเด็ดขาดครับ 아멘. อาเมนไหมครับ 하나님은 절대 그렇지 않아요. พระเจ้าไม่ได้เป็นอย่างนั้นเด็ดขาดครับ 다윗은 평생 자기가 도망 다녔지만 ดาวิดเจ้าตัวหนีมาตลอดทั้งชีวิตครับ 사울을 생각할 때마다 믿음으로 행한 것만 기억하고 있더라고요. แต่ทุกครั้งที่นึกถึงซาอูลนึกถึงแต่สิ่งที่ทำด้วยความเชื่อครับ 여러분들이 오늘 성경을 펴서 읽어야 하는 이유가 여기에 있습니다. นั่นคือสาเหตุที่ทุกท่านต้องเปิดพระคำในวันนี้และอ่านครับ 우리는 우리 자신 속에 너무 오랫동안 빠져 살아왔을지도 모릅니다. เราอาจจะจมอยู่ในตัวเราและใช้ชีวิตมาเป็นเวลานาน 그러나 มากเกิ 우리를 นไป 죄에서 구원하신 분이 예수 그리스도고 แต่ผู้ที่ช่วยเราจากความบาปคือพระเยซูคริสต์ 우리 ครับ 안에 예수를 믿는 믿음을 주셨어요. แล้วได้ให้ความเชื่อในพระเยซูกับเราแล้วครับ 이제 우리는 뒤로 물러가 침륜에 빠질 자가 아니요. ตอนนี้เราไม่ใช่ผู้ที่จะล้าหลังท้อถอยไปจมสู่ความสิ้นหวังครับ 영혼을 구원함에 이르게 하는 믿음을 가진 자라고 했습니다. แต่เป็นผู้ที่มีความเชื่อที่จะนำผู้คนไปสู่ชีวิต 우리가 ครับ 믿음을 가져야 하는 게 아니라 ไม่ใช่ว่าเราต้องมีความเชื่อนะครับ 이미 우리는 예수를 믿는 믿음 안에 있다고 말하는 거예요. แต่ในพระคัมภีร์บอกว่าเราอยู่ในความเชื่อในพระเยซูเรียบร้อยแล้วครับ 여러분 자신을 바꾸려고 하지 마세요. ทุกท่านอย่าพยายามจะเปลี่ยนตัวเองครับ 하나님은 여러분들을 바꾸려고 하는 게 아니라 พระเจ้าไม่พยายามจะเปลี่ยนทุกท่านครับ 이미 우리가 믿음의 사람이라는 걸 가르치려고 하시는 거예요. แต่พยายามจะสอนว่าเราเป็นคนแห่งความเชื่อนะครับ 여러분들을 바꿔야 하는 게 아니라 ไม่ใช่ว่าจะต้องพยายามเปลี่ยนตัวทุกท่าน 이미 우리 안에 그리스도가 살아 계신 걸 가르치시려고 하는 거예요. แต่กำลังจะสอนว่าเราอยู่ในพระเยซูคริสต์แล้วครับ 그리스도인들은 날마다 주를 말하는 사람이에요. คริสเตียนคือผู้ที่พูดถึงพระองค์ทุกวันครับ 자기를 말하는 사람은 부끄러움을 당할 거예요. คนที่จะพูดถึงตัวเองจะได้รับความอับอายครับ 그러나 그리스도를 말하면 주가 여러분들을 복된 길로 인도해 주실 겁니다. แต่ถ้าพูดถึงพระคริสต์แล้วพระองค์จะจุงนำทุกท่านไปสู่พระพรครับ 예, 저는 우리 링컨 학생들하고 태국 교회에 이렇게 졸업 여행을 왔는데 ผมได้เดินทางมากับนักเรียนลิงคอล์นครับมาทัศนศึกษามาเข้าค่าย 새벽 1시에 여기 도착을 했어요. ผม 오늘 มาถึงที่นี่ตอนตีหนึ่งวันนี้ครับ 이제 오늘 이 설교 끝나면 다시 가야 돼 한국. หลังจากที่ท่านธรรมชั่วโมงนี้เสร็จผมก็ต้องกลับเกาหลีแล้วครับ 예, 제가 다음에는 조금 더 시간을 많이 가지고 오려고 생각하고 있습니다. ครั้งหน้าที่มาผมก็คิดไว้ว่าจะมีช่วงเวลาที่ 여러분들을 ยาวกว่านี้ 보니까 นะครับ 너무 이렇게 다시 만나고 싶고 ก็เมื่อได้เห็นทุกท่านแล้วรู้สึกว่าเอกเจออีก 또 มากๆเลยค 많은 รับ 젊은 학생들이 있어서 더욱 기대가 많이 되고 하나님께 소망이 있습니다. แล้วมีเห็นคนหนุ่มสาวเห็นเด็กเยอะแยะมากมายก็เลยยิ่งมีความหวังในพระเจ้ามาก 여러분들 ขึ้นนะ 마음 ครับ 안에 그리스도를 믿는 믿음이 여러분들을 복된 길로 인도하시기를 바랍니다. และหวังว่าความเชื่อในพระเยซูจะนำทุกท่านไปสู่พระพรและทางที่ถูกต้องนะครับ 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันนะครับ 하나님 아버지 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดามากครับ 우리가 오늘 다른 이유로 만났지만
เราอาจจะพบกันในวันนี้ด้วยสาเหตุ 하나님의 อื่น 말씀 안에서 우리 자신들을 서로 비춰보게 하셔서 แต่ 감사합니다. ขอบคุณที่เราให้เราได้ส่องตัวเองซึ่งกันและกันใน 태국 ตัวพระ 교회를 คำ 복을 주시기 바랍니다. ขอทรงโปรดอวยพรคริสตจักรประเทศไท 또 ย 이곳에 있는 우리 중국 교회 성도들을 복을 주시기 และ 바랍니다. ขอทรงโปรดอวยพรสมาชิกในโบสถ์ประเทศจีน 우리가 날마다 그리스도를 말하는데 담대하게 해주시고 ขอให้เรามีความกล้าพูดถึงพระคริสต์อยู่ทุกวัน 우리 자신에게서 벗어나서 주를 의지하여 믿음의 삶을 살도록 이끌어 주시기를 바랍니다. และขอทรงโปรดจงนำให้เราได้หลุดพ้นจากตัวเองและใช้ชีวิตในควา 사랑하는 มเชื่อ 주님께서 이 교회를 통해서 힘있게 역사하시고 나타나 주옵소서. ขอพระองค์ทรงโปรดได้ทำงานกับคริสตจักรนี้อย่างมีกำลังและทรง 예수님의 สำแดงตัวท่าน 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. ขอบ 감사합니다. คุณครับ